ยินดีต้อนรับสู่อโศกาบาร์พิศวงครับผมแอชวิกคุณลูกค้าน่าจะมีของสะสมที่ตัวเองชื่นชอบกันอยู่แล้วสินะครับแต่ถ้าของสะสมที่ชอบนั้นน่ะคือกะโหลกของมนุษย์ล่ะจะเป็นอย่างไรลองไปฟังกันกับ Skull Maiden ครับชายหนุ่มฟื้นขึ้นมาในห้องมืดๆเมื่อสายตาค่อยๆปรับโฟกัสได้ก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนจ้องเขาอยู่ใบหน้าของเธอฉีกยิ้มกว้างขึ้นเมื่อเห็นว่าเขารู้สึกตัวสักทีชายหนุ่มพบว่าตนเองถูกพันธนาการไว้กับเก้าอี้ไม่ให้ขยับไปไหนหญิงสาวโน้มตัวลงมาหาเขาฟื้นแล้วหรอดูนี่สิเจฟเขาฟื้นแล้วเธอหันไปสนทนากับหัวกะโหลกที่ถูกตกแต่งอย่างวิจิตรสวยงามและวางอยู่บนแท่นวางอย่างสวยหรูจากที่สับสนงุนงงอยู่แล้วภาพตรงหน้ายิ่งทำให้ชายหนุ่มรู้สึกหวาดกลัวเข้าไปอีกหญิงสาวเล่าให้เขาฟังว่านี่คือหัวกะโหลกของคนรักของเธอแต่เขายังอยู่กับเธอไม่ได้จากไปไหนแต่เจฟน่ะเขาค่อนข้างขี้เหงาฉันก็เลยต้องคอยหาเพื่อนๆมาเพิ่มให้อยู่เรื่อยๆเลยหลังจากเธอพูดจบไฟในห้องก็สว่างขึ้นเผยให้เห็นคอลเลกชันกะโหลกวางเรียงรายอยู่มากมายและเธอน่ะจะต้องกลายมาเป็นเพื่อนคนต่อไปของเขายังไงล่ะ หญิงสาวหัวเราะเสียงดังพลางหยิบกะโหลกที่เธอเรียกว่าเจฟขึ้นมาแล้วเต้นรำไปรอบๆชายหนุ่มตกตะลึงมองหัวกะโหลกเหล่านั้นพลางนึกถึงชะตากรรมที่ตนเองอาจจะต้องพบเจอสติก็แทบจะเตลิดเหงื่อกาไหลพรากแต่ทันใดนั้นเมื่อชีวิตตกอยู่ในอันตรายขั้นสุดอย่างไรก็ไม่มีอะไรจะเสียเขาจึงตัดสินใจทำใจดีสู้เสือสวยจังเลยนะครับเป็นคอลเลกชันที่สวยงามมากเลยเมื่อหญิงสาวได้ยินดังนั้นก็ถึงกับชะงักงันเธอก้มลงมามองเขาสีหน้าของเธอบ่งบอกถึงความประทับใจอย่างปิดไม่มิดเธอคิดอย่างนั้นจริงๆหรอมันเยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมล่ะเขาชายหนุ่มคิดว่านี่คงเป็นครั้งแรกที่มีคนชื่นชมงานอดิเรกของเธอจากนั้นหญิงสาวก็ไล่อวดคอลเลกชันของเธอให้แก่ชายหนุ่มชมเธอเล่าเรื่องราวเหล่านั้นอย่างภาคภูมิใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มาของกะโหลกรอยต่างๆบนกะโหลกทั้งที่เกิดจากธรรมชาติหรือฝีมือของเธอรวมถึงการซ่อมแซมตกแต่งต่างๆใบหน้าของหล่อนเปื้อนยิ้มเริงร่าเขามาถูกทางแล้วชายหนุ่มคิดดังนั้นเหลือเพียงกระทุ้งอีกสักนิดก็อาจจะเป็นอย่างที่เขาต้องการชายหนุ่มเยินยอเธอพร่ำบอกว่ารสนิยมของเธอดีมากเจฟคงจะมีความสุขที่มีเธออยู่แถมเธอยังพยายามหาเพื่อนมาให้เขาอย่างมากมายชายหนุ่มเอาใจเธออย่างเต็มที่แต่เมื่อหญิงสาวได้ยินคำว่าพยายามหาเพื่อนมาให้สีหน้าของหล่อนกลับเปลี่ยนไปกลายเป็นก้าวร้าวทำไมต้องพยายามนายคิดว่าเจฟเข้ากับคนอื่นได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอชายหนุ่มสะดุ้งโหยงเขาพลาดเสียแล้วไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนเลยว่าเธอจะมีปมอะไรกับเรื่องแบบนี้ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวและเพี้ยนมากกว่าที่เขาคิดไว้หัวสมองเขาปั่นป่วนไปหมดพลางพยายามหาวิธีหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ไม่จริงเลยครับคุณผู้หญิงเจฟเขาเป็นคนมีอัธยาศัยดีมากผมเพียงแค่ชื่นชมความละเอียดอ่อนของคุณเท่านั้นเองหญิงสาวจ้องเขาแข็งกร้าวรอให้เขาสำรอกคำพูดแก้ตัวต่างๆออกมาจนตอนนี้เขามีเพื่อนมากมายชายหนุ่มเครียดเป็นอย่างมากแต่มันกลับทำให้เขาคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ไม่รู้จะออกหัวหรือก้อยแต่มันจะดีแค่ไหนกันถ้าเขาได้คุณไปอยู่ด้วยจริงๆไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดาแต่เป็นคนรักของเขากะโหลกของคุณจะต้องสวยงามที่สุดอย่างแน่นอนเมื่อได้ยินดังนั้นเจ้าหล่อนถึงกับหน้าแดงระเรื่อขึ้นมาพลางคิดว่าทำไมเธอไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยกันนะเธอหันไปมองกะโหลกของเจฟที่เธอถืออยู่สายตานั้นราวกับได้รับการยินยอมบางอย่างเหลือความสงสัยเพียงแค่ว่าใครจะเป็นคนจัดตกแต่งกะโหลกของเธอให้สวยงามเหมือนกับที่เธอได้เคยทำมาตลอดก่อนหน้านี้ผมจะทำมันเองผมเข้าใจความสวยงามในแบบของคุณอย่างสุดซึ้งเลยครับคุณผู้หญิงชายหนุ่มตอบเธอมันเป็นประโยคเด็ดสุดท้ายที่เขาจะคิดได้หญิงสาวได้ยินดังนั้นก็วางกะโหลกของเจฟลงกับแท่นวางแล้วหยิบมีดขึ้นมาตัดเชือกที่พันธนาการชายหนุ่มไว้กับเก้าอี้ออกเมื่อร่างกายเป็นอิสระระหว่างที่หญิงสาวไม่ทันตั้งตัวเขาก็รีบแย่งมีดในมือของเธอมาแล้วฟันเข้าที่คอของหล่อนในทันทีดวงตาของเธอเบิกโพลงแสดงถึงความตกใจสุดขีดก่อนร่างไร้วิญญาณจะล้มลงเขายืนมองดูด้วยความเวทนาพลางคิดว่าเธอนี่ช่างโง่เง่าจริงๆที่หลงเชื่อคำโกหกคำโตของเขาชายหนุ่มหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อตามหาว่าตนเองอยู่ที่ไหนพลางคิดไปว่าจะแจ้งตำรวจเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรดีรีบจัดการกะโหลกของเธอซะคริสเสียงนั้นดังขึ้นมาจากกะโหลกของเจฟ
คริสหันไปมองตามต้นเสียงอย่างตื่นตกใจเขามองเห็นร่างชายหนุ่มรูปงามกำลังยืนจ้องเขากลับมาด้วยร่างกึ่งโปร่งใสเหมือนกับวิญญาณหลังจากนั้นเมื่อรู้สึกตัวเขาก็กำลังค่อยๆลงมือชำแหละร่างของหญิงสาวราวกับตกอยู่ในภวังค์ดูแลของสะสมกันให้ดีๆนะครับทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างกับรสชาติของเครื่องดื่มในวันนี้เอาล่ะถ้าชอบก็ช่วยกรุณาติดตามบาร์ของเราหรือจะนำเรื่องราวไปแชร์ให้คนที่รู้จักฟังก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยครับขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพไว้พบกันใหม่นะครับคุณลูกค้า